วัสดีค่ะทุกคน Research Intern Vlog กลับมาแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นวัน Big Vlog ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 5 ในอเมริกาของเรา แต่คลิปนี้พิเศษสูงสุดตรงที่ว่าเราจะไปเที่ยวน้ำตกไนแองการาซึ่งเป็นหนึ่งใน Bucket List เลยค่ะ ก่อนจะไปเที่ยวก็จะมีวล็อกที่มหาลัยนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องรีบเคลียร์งานแล้วก็มีนัดให้รุ่นพี่ช่วยสอนทำการทดลอง เราเองก็ยังไม่เคยทำการทดลองนี้มาก่อน ก็จะมีอ่านเปเปอร์ที่เป็น reference เพื่อเตรียมข้อมูลที่จำเป็นแล้วก็เข้าใจหลักการก่อน แต่ว่าพอลงมือทำ lab จริงๆก็มีเรื่องที่ต้องคิดเพิ่มอีกเยอะเพราะว่าผลไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดไว้บ้างก็ต้องแก้ปัญหาไปทีละขั้นค่ะ ช่วงนี้ที่ทาก้าอากาศค่อนข้างแปรปรวนบางวันร้อนมากบางวันก็หนาวมากส่วนวันนี้ฝนตกหนักแถมลมก็แรงก่อนออกจากห้องก็ต้องดูพยากรณ์อากาศก่อนทุกครั้งค่ะวันนี้แวะมาร้าน Five Below คือของส่วนใหญ่จะราคาประมาณ$5อารมณ์ทุกอย่าง20บ้านเราจากนั้นก็ไปเดินเล่นที่ดาวน์ทาวน์แล้วก็แวะซื้อครัวซองร้านที่ชอบขนมที่นี่อร่อยแทบทุกอย่างเลยเราชอบที่เป็นท็อปปิ้งผลไม้พอซื้อของเสร็จก็เดินกลับห้องมาถักโครเชต์ต่อเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเราว่าจะถักหมวกไว้ใส่ใช้เวลาทำประมาณ4ชั่วโมงเป็นงานอดิเรกของเราเองส่วนใหญ่ก็จะทำคลายเครียดค่ะอันนี้เราถักตามในคลิป YouTube หมวกที่ได้โอเคเลยกันหนาวได้ดีพอได้เหลือเราก็เอามาถักหมวกอีกใบแต่ว่าคนละทรงก็จะตามคลิปที่เห็นต่อไปเลยค่ะผ่านไปแค่2อาทิตย์แต่ว่าตอนนี้คือหนาวมากแล้วก็ถ้าพูดก็จะมีควันมาจากปากวันนี้ทำแลบเลิกดึกนิดหน่อยประมาณ4 ทุ่มยังมีคนอยู่มหาลัยเต็มเลยส่วนใหญ่ก็รอรถบัสกลับที่พักกันอันนี้ตอนเราเดินกลับเจอกวางแบบงงๆตอนแรกเรานึกว่าน้องหมาแต่ว่าพอเพ่งดูดีๆคือกวางเพราะว่าที่นี่กวางเยอะมากที่ชอบออกมาเดินเล่นถึงกับมีป้ายเตือนบนถนนเลยว่าระวังชนกวางตอนนี้เราขอว่าไปที่น้ำตกไนแองการาเลยเพราะว่างานยุ่งมากไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยเรานั่งบัสจากอิทาก้าประมาณ4 ชั่วโมงถึงโรงแรมตอนดึกเลยค่ะระหว่างทางเดินไปโรงแรมเราก็แวะสั่งไก่ทอดมากินกับเพื่อนตอนแรกคิดว่าได้น้อยมากก็เลยสั่งไปประมาณ10 ชิ้นแต่พอได้มาก็คือเยอะมากแบ่งกินกันไป3 รอบ I need a sauce like at least ketchup ฝั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นฝั่งอเมริกา ส่วนฝั่งที่มีตึกสูงๆจะเป็นฝั่งแคนาดาค่ะ ซึ่งวิวของทางฝั่งแคนาดาจะสวยกว่าเพราะว่าจะเห็นวิวน้ำตกแบบเต็มๆ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคนไทยนะคะ ถ้าเราข้ามสะพานไปเราจะต้องใช้พาสปอร์ตที่มีวีซ่าท่องเที่ยวของแคนาดาด้วย แต่ถ้าเราไม่ได้ทำไว้ก่อนมา ก็ข้ามฝั่งไปไม่ได้ แต่ว่าปัญหานี้ก็สามารถแก้ได้ด้วยการนั่งเรือชมน้ำตกของทางฝั่งอเมริกาก็ได้ค่ะ ก็จะได้เห็นวิวของทั้ง2ฝั่งเลย ก่อนขึ้นเรือเจ้าหน้าที่ก็จะขอตรวจบัตรโดยสารก่อนค่ะ แล้วก็จะมอบเสื้อกันฝนให้ทุกคนใส่ก่อน ปกติแล้วเสื้อกันฝนของฝั่งอเมริกาก็จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าเดือนนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็น Breast Cancer Awareness Month ทางเรือก็เลยจะจัดแคมเปญรณรงค์ให้ทุกคนใส่เสื้อกันฝนสีชมพูแทน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งเต้านมค่ะวันนี้โชคดีหน่อยตรงเรือที่เราขึ้นคนไม่ค่อยเยอะมากคือมีพื้นที่ให้เดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ทั่วเลยโดยเราจะได้เข้าไปชมน้ำตกใกล้ๆทั้ง2 แห่งเลยก็คือ American Falls แล้วก็ Horseshoe Falls
ถึงแม้เราจะมีเสื้อกันฝนแต่ว่าพอเจอลมแรงก็ปลิวหมดเลย แนะนำให้เอาผ้าเช็ดหน้ามาด้วยนะคะ ถ้าใครแต่งหน้ามาก็แนะนำว่าให้ใช้เครื่องสำอางแบบกันน้ำไปเลยค่ะ เปียกมาก พอออกจากเรือแล้วก็เปียกแทบทั้งตัวเลย แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าเดินกลางแดดแป๊บเดียวเสื้อก็เริ่มแห้งแล้ว น้ำตกไนแองการาของทางฝั่งอเมริกาจะอยู่ใน Niagara Falls State Park ที่นี่ถือว่าเป็นอุทยานรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา บรรยากาศดีมาก มีทั้งเส้นทางเดินชมวิว จุดถ่ายรูป แล้วก็เรือ Maze of the Mist ที่เราขึ้นกันเมื่อกี้ด้วยค่ะ หลังจากไปชมน้ำตกเสร็จเราก็นั่งบัสต่อไปที่ Fashion Outlet เพื่อไปช้อปปิ้งค่ะ ที่นี่มีแบรนด์ให้เลือกเยอะมาก ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า น้ำหอม เดินเพลินสุดๆเลย แล้วก็ราคาดีมากด้วย ใครที่เป็นสายช้อปปิ้งแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกไนแองการาด้วย เรานั่งบัสสาย 50 ไปกลับรวมประมาณ$4ค่ะ ตอนกลางคืนก็แวะซื้อไอศกรีมนั่งชิลกับเพื่อนไปสักพักแล้วก็ไปเดินเล่นแถวน้ำตกค่ะ เจอคนไทยด้วยเขามากันเป็นครอบครัวเลย เป็นครั้งแรกที่เจอคนไทยหลังจากที่อยู่อเมริกามาเป็นเดือนเลยค่ะ ตอนกลางคืนที่น้ำตกจะมีการแสดงแสงสี หรือว่า Illumination Light Show โดยจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงตี 2 ถ้าใครมาเที่ยวแนะนำให้อยู่ดูตอนกลางคืนด้วยนะคะ บรรยากาศจะโรแมนติกแล้วก็อลังการมาก ตอนนี้ก็ได้เวลานั่งบัสกลับอิทากาแล้วค่ะ ต่อจากนี้เราขอแนบคลิปจาก Foster Iguazu หรือว่าน้ำตกอิกวาซูซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลก ที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศบราซิลกับอาร์เจนตินาค่ะ เราได้ไปเมื่อปี 2017 ซึ่งตอนนั้นแลกเปลี่ยนอยู่ที่บราซิล เป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็น่าจดจำสุดๆเลยค่ะ การได้มาเที่ยวน้ำตกไนแองการาครั้งนี้ก็รู้สึกเหมือนได้เก็บครบอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติในชีวิตเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศระหว่างการเดินไป และอยากจะแนบคลิปนี้ไว้เพื่อจะกลายเป็น bucket list ต่อไปของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย